ถึงวันนี้ครับก็จะใกล้จะเที่ยงแล้วด้วยครับพอดีรถยางแตกนะครับโอ้โหเป็นอุปสรรคเหลือเกินครับครับไปเดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับวันนี้จะได้ปลาไหมไปครับตีไปข้างหน้านี่โดนแล้วครับอุ้ยหลุดไตหลุดเหรอโอเคอุ้ยขาดขาดไตขึ้นอยู่นู่นน่ะข้างหน้านู้นน่ะนู่นน่ะต้องปล่อยตกไม่ไตหรือว่ากอมาก็พอ
ฮ้ยมันขึ้นตรงนี้แล้วว่ะโดนเหรอไม่โดนหูนู่นน่ะมันหุ่นไม่ได้ไหนตรงนู้นนะเห็นแล้วเดี๋ยวต้องตีดักหน้ามันโดนแล้วโอ้โหโดนแล้วครับไหลโดนแล้วโดดอย่างนั้นกระพงโอ้โหถ่ายคลิปดิโดนแล้วครับไหลโดนแล้วแมนระวังเด้อระวังครับผมไต่ให้เกี่ยวให้ไหมโอเคครับรู้เหรอเดี๋ยวปล่อยจมลงหน้าดินพี่ลงข้างล่างเลยปล่อยตีไปหน่อยแล้วปล่อยลงหน้าแล้วขึ้นตรงนี้ครับนี่นะปล่อยไปเลยปล่อยน้ำไปเลย20-30 วิครับพี่เนี่ยขึ้นเต็มไหมเนี่ยผมว่าฝูงกระดาษเนี่ยแหละขึ้นใหญ่ๆไต่เราเอาสายตีใส่ฝูงได้ไหมโอ้โหโดดลอยเลยข้างเรือนะพี่ลงมาเลยไหนเนี่ยโอ้ยเฮ้ยตัวเบลอเลยโอเคนุกตีไซเลยนุกตีไซไหมนุกเอาขึ้นเร็วเราตีไซเลยโอ้สละมาแล้วสวยงามไม่ทันนะดิขึ้นมาแล้ว1 ตัวพวกป๊อปมันกินปะเอ้านุกโดนแล้วต่อสายหนาเป็นปะเอาเนี่ยขาด2 คันแล้ว
เหมือนมันเสียแอคอะใช่ไหม ใช่ครับ ลูกต่อสายหนาเป็นปะ เที่ยวเนี่ยขึ้นเต็มไปหมดเลยรอบๆเนี่ยพี่ ต่อแบบประมงได้ปะโตเปิดเบิ้งในเฟซก็ได้ ต่อสายหน้าแบบประมงอะมันเร็วไง พุ่งตัวกำลังสวยเลยพี่ อยู่ในกองเปิดหาเบิ้งบออันนั้นถังน้ำแข็งเนี่ยถังกล้องดำไหมเออ มันไม่กัดเหยื่อเราไงก็ปล่อยจมอย่างที่ผมบอกอะจมไปแล้วปลาสีน้ำไม่จับว่า ว่าแล้วทำไมมันเป็นอย่างนี้ เห็นปะ ผ่านฝูงยังไม่กัดเลยเนี่ยผ่านฝูงยังไม่กัดเลย ต่อหน้าเลย นี่ไงโดนรอยยิงตีกลับเลยนะพี่แต่ไม่ขาด อ๋อ มันโฉบขึ้นหน้าสาย แสดงว่าของผมที่โดนทีแรกก็น่าจะอินซีแหละ น่าจะ เปิดเบรกหน่อยหวานหน่อยหวานหน่อยหวานหน่อย ตึงสองตึง หวานหน่อย ตึงสองตึง หวานหน่อย สองตึงงั้นหน่อยสองตึง ตึงหน่อยตึงหน่อย โอเค เออ นั่นแหละอย่างนั้นได้แล้วพี่แต่ผมไปตั้งให้อย่าไปจับหน้าลอกให้มันวิ่งไปจับแล้ว โดนแล้วเออ ปล่อย จับแล้วก็สองตึงงั้นแล้วก็ถาพี่งั้นแล้วก็ถาลงโอเคขึ้นแล้วก็ถาถ้ามันวิ่งแล้วปล่อยวิ่งไป ไม่ได้ว่ะตั้งเกมมา เดี๋ยว ไม่หนักเท่าไหร่กันที่หมดแล้วพี่ ร้อนก็ดึงแรงอยู่ โดนแล้วครับ เป็นไงล่ะ เดี๋ยวเราปลูกสายต้องไปเล่นนะ ครับ ส่งงานต่อครับ โอ้ย ไปแล้วโอ้ย ตัวใหญ่ด้วยครับ สละนะครับ สละเห็นตัวแล้วด้วย โอ้ย ไปแล้ว จังหวะไหนเนี่ย โอ้ย ไปแล้ว อย่าหมดสปูนก็พอ อ๋อ เหมือนกระพงเลยใช่ไหมครับ โอเคครับ มันจะได้ไม่หลุดเนาะ โอ้ย ได้เล่นนานดีกว่า ใช่ ได้ครับ ปลาตัวแรกครับ ปลายืม สายนี่สายมือสองนะนี่ ของเจแปนนะแต่ไม่รู้ยี่ห้ออะไร โอ้ย ตอนที่ผมโดนทีแรกไง กระชากจริงอันนั้นน่ะ ตอนมันกัดพี่มันกัดยังไงครับปกติกัดเบาๆเหมือนติดอะไรทุกอย่างเลยแล้วก็มันก็ไปเลยแล้วก็ปุ๊บมันก็ลากเลยลากคนลงไปเหมือนถ้าเกิดเราสู้มันจะลากไปเลย ให้คลิปไหมวิดีโอเลยวิดีโอ โอ้ย ไปอย่างเดียวเลย โอ้ย อุ้ยหลุด วิเป่าวิ ไตหลุด เป่าวิ ของจริง หลุด จังหวะที่มันดึงอ่ะ แม่งไปเลย อืมโอ้ย ปล่อยไปไหม ปล่อยไหมทิศ นี่มันกัดเหรอ
อืมพอได้เล่น สวย อันนี้เขาเรียกปลา แมน แม่นปะอะไรวะเดาแล้วปลาอะไรปลาอะไรโอ้โห โดน เจ็ด แบบ คนกินยังไงวะ ตายเลยไม่ที่กัดด้วยเอากลับ โอ้แน่นอนว่ะโคตรโคตรเปรี้ยวเลยอ่ะ ตีทะลุปาก โดนนะครับ ไม่ปล่อยเลย ปล่อยเลย ได้เล่นไง ได้เล่นไง ถ้าตัวเล็กมันจะวิ่งตัวใหญ่ตัวใหญ่ไม่ อือหืออื้อหือ ระวังโดนสายปลาใหญ่นะ ได้ครับ นานๆจะโดน แม่งกินจังหวะช้าๆเว้ย เนิบๆอ่ะแมน มันกินจังหวะแบบเนิบๆเลยอ่ะ อื้อหือ อันนี้ต้องกินเลยมันไม่หายหรอก อื้อหือมานะครับ ก็หลัง สุดยอด เกี่ยวแบบรอยอินทรีมาเลยอ่ะ อืมแน่นอนว่ะใช้ได้ โอ้ตัวเบลอเลยสุดยอด แม่ง จะตายตายจริง อ้าว อย่างน้อยก็ได้ตัว มาลายมาลายสะบัดมาลายนานๆจะได้เล่นที แบบจังหวะมันโรยลงนะ อ้าว พี่ให้มันวิ่งมาก่อนให้มันวิ่งมา ได้ครับ วิ่งมาโน่นเอาคันเอาคันอ้อมอ้อมไปเลยนะมันวิ่งนะ รหัส2499 ไปเลย ไตมันจะเข้าหมอไหมอ่ะ เดี๋ยวผมดูให้พี่ออกมาก่อน สุดยอดสุดจัด ครับผม เรื่อยๆเลยใช่ไหม งั้นเลยพี่งั้นเลยกลัวโดนสายสมองเลย หรอ อืมอื้อหืออื้อหือ มันรู้สึกกึดๆบ้างไหมไม่กึดใช่ไหม ไม่กึดละ ไม่ก็ไม่กึดแต่มันโดนสายสมองเขา โดนอีกแล้วเหรอ หรือว่ายังไม่ขึ้น ตัวเดิมแหละ อืมอื้อหือ ถ้ามันรู้สึกแบบคืดบอกผมนะ ได้ครับ ผมจะได้บอกให้เขาสาวสมองให้นะ ไอโฉมหรือเปล่า ไป ไปเนาะ ไปอย่างเดียวเลย
คืดไหมไม่ใช่ไหม ไม่มันวิ่งออกอย่างเดียวตอนนี้อื้อหือ อืมมาค่อยๆมา นานๆจะมาที เหนื่อยไหม ได้อยู่ พี่พยายามอย่าไปตกตรงสายเดือดสดอ่ะโคตรเสียวโดนสมองเขาเลย สายเขายาวใช่ไหม มันยังวิ่งอยู่อ่ะ ไม่น่าจะโดนหรอก ถ้ามันคืดๆอ่ะพี่ปล่อยไปเลยเดี๋ยวให้ ได้อื้อหือ รอบนี้เข้าแล้วผมเห็นมันต่อแล้วตอนแรกอ่ะทำดิ้นที่ผมวิ่งมาดิ้นแล้วต้องเฝ้าพี่ผมบอกอย่าไปทิ้งตรงนั้นอย่าไปสายวิ่งมันโดนทิ้งอีกฝั่งนึงพี่ ช้าๆได้พาเล่มงาม มันมาปกติใช่ไหมไม่มีคลื่น ใช่ไม่มีก็ยังมาเรื่อยๆอยู่ ตัวโดนตัวใหญ่ด้วยเนี่ย น่าจะเยอะประมาณ ไปแล้วน่ะ ครึ่งชั่วโมงได้อุ้ยแต่อย่างน้อยเราทำวิธีปั๊มหัวใจกุ้งได้นะ ได้แต่ไปเก็บตัวติดยืดตัวนะ จริง ไม่ต้องหมุนเยอะมากขึ้นแค่ตรงหัวพอถ้าลง โอเคครับ มันกดอีกอ่ะคือ อืม งัดอย่างงั้นงัดอย่างงัดถ้ามันอ่อนให้เรางัดเลย แล้วแต่จังหวะ ไม่โดนสมองแล้วอยู่โดนกัน อุ้ย ตัวพอนะพี่เขาเผื่อคู่กันนะเดี๋ยวมันร้อนตัวพอเลยดูทรงแล้วดิเผื่อเราโตกว่าด้วย กล้ามขึ้นอ่ะ พี่อย่าเดินมาดิเดี๋ยวผมเอาปลาเข้าหนีบถึงหน้าเดินที่น้อย โอ้โห ไปอีกแล้ว นี่แหละมันดิ้นอยู่แค่นี้แหละหมดแล้วงั้นเลยพี่อย่างงั้นเลยอย่างงั้นเลยมันย้อนแล้วหมดแล้วปลา หมดแรงแล้วใช่ไหม คนก็จะหมดแรงเหมือนกัน ถ่ายคนกันครับลุงหันมาทางเข้าไปกัน ถ้ามันเข้าไปทั้งเรือที่คันจุ่มน้ำเลย ได้ครับ นี่ไง เริ่มเห็นตัวแล้ว เริ่มเห็นตัวแล้ว ลุกในน้ำ เราใหญ่กว่าเขาอีกเขาอีก อุ้ยสวยเฮ้ยสุดยอดปิดกล่องเลยลูกปิดกล่องเลย โลอะ อื้อหือ จับหางไหม ได้ หางเลยพี่แต่ผมมันต้อง เริ่มเลย สาวก่อนสาวขึ้นก่อนเฮ้ยพอกดคันลงโดนแล้วครับ โดนแล้ว เดินมาอย่างเงี้ย ไปเลย
กดคันลง กดคันลงหน่อยกดคันลงหน่อยมันเข้าใต้ท้อง เลย ไปเลยไปเลย พี่อย่างงัดดิกดคันลงไม่ดิ กดไว้มันกดไว้ โอ้เข้าสมองดิพี่กำหน่อยเอามาสมองเอามาดิเอาเข้ามาเอาเข้ามา เรียบร้อยสบายดี งัดเยอะพี่ ค่อยๆค่อยๆนะแมนตัวนี้ยกให้ จังหวะนี้ อื้อหือย้อนแสงด้วยนี่เรื่อยเหนื่อยก็ เอาลงต่ำๆดิเอาลงต่ำน้อย เอาแบบกดต่ำๆหน่อยอะต่ำๆหน่อยสวยไม่แมนไม่ต้องโหนขึ้นยกเอาแค่ระดับเอวเราอะแค่ระดับเอวเราก็พอเฮ้ยนี่แหละวินาทีสุดท้ายชอบจริงๆพองัดใหม่ คือจะตรงหัว แค่เอวก็พอแค่เอวเราอะระดับเอวเราก็พอมาแล้วครับมาแล้ว ถอยหลังไว้พี่ถอยหลังไว้ สุดยอดสวยงามแจ่ม ขอที่หนึ่งขวาเอาเอามือกลับบ้านเลยนะตัวเนี้ยกลับเลยนะ โอ้ยแรงดีแต่ โดนข้างตัวมันไงคล้องไม่คล้องไม่คล้อง ม้าลายแม่งสุดยอดว่ะว่าไม่ต้องซื้อสีอื่นแล้วสีอื่นขาดหมดแล้วโดนแล้วครับโดนแล้วโดนแล้วกูมาแล้วสวยโอ้แม่งกินเนิบๆเลยสวยงามสวยครับกำลังน่ารักเลยปลาตัวแรกหลังจากที่ขาดไปและหลุด มาแล้วโอ้แล้วโดนใหญ่แล้ว หมดแล้วมั้ง กินน้ำเหล้าหน่อยกินน้ำเหล้าหน่อย ไปเลย150 เมตรวิ่งให้หมดอุ้ยเนี่ยแหละชอบวินาทีสุดท้ายอย่างเงี้ย ตั้งคันขึ้นเลยพี่เอาไปฝั่งนู้นปลาอยู่ฝั่งนู้นนะอ้อมไป ใครไปนะครับไปอย่าไปอย่างเดียวเลยครับผมพลังท่อม อะไร กัดมาลาย10 กรัม ได้อันจีกอันจีกโอ้นั่นเอกอยู่ข้างบนไม่โดนหรอกเนี่ย
นู่นตรงนู้นก็มีปลาแหละใครไอ้คิมมันไหลไปเรื่อยเลยไอ้คิมอะไรลำเล็กอะใช่แล้วไม่อัดตาก่อนมันรู้สึกจืดๆไหมพี่จืดไหม นี่ยังวิ่งอยู่เลย เปล่าไม่ใช่มันจะมันโดน ไม่โดนหรอก ปลามันวิ่งไปนู่นเลยนี่ว่าตะวันตกอยู่แล้วจอดใกล้มันโดนอยู่แล้วล่ะนายเอกอย่าบ่นไม่มีเหยื่อมีก่อนนะก่อนไง ไปยันหัวเรือเลย ผมซวยตั้งแต่เช้าแล้วครับนะ ยางแตกตั้งแต่ตี 4กว่าจะมาถึงนี่ ยางแตกบนทางด่วนครับ ออกเที่ยงอะมาถึงก็ขาดเลยครับออกไปจิ้งนอก โดนยินซี ซีแม่งขึ้นตลอดทางแม่งโดดสอยตลอดทางเลยตกไม่ได้ไม่มีเหยื่อไม่ไปตกไปโฉมไอซีตกเบื่อแล้วไอซีตัวใหญ่เห็นแม่ง2-3 โลอันนั้นมันได้ที่ทุ่นเหลืองตัวเล็กอะตะลือได้หัวอินเตอร์เยอะขี้เกียจเหรอโดนไหมนะพี่รู้สึกว่าโดนไหม ยังอยู่ คือไม่ใช่หมายถึงโดนเชือกไหม ไม่โดน โดนแล้วเนี่ยทำไมจะไม่โดนอะ โดนเหรอ จับยังโดนเลยเนี่ย ต้องย้ายฝั่งไหม ดูก่อนดูซ้ายก่อนโดนอยู่ดีอ่ะโดนก็พี่ไม่รู้สึกแล้วว่ามันกึดๆอ่ะ ตอนแรกมันยังดึงอยู่ไง เนี่ยปลาอยู่นี่นะไอโฉมมั้งเนี่ยพี่เอาคันออกหน้าผมหน่อย อ่ะตัว ม้วนอยู่นี่แล้วควงอยู่นี่แล้วโฉมมันเนี่ย ม้วนอยู่ วิ่เจอหมอยดิ คาปากเลย อาปากไม่ว่ารอบเด็กเข้ามาเพียบเลยเนี่ยตัดไปก่อนตัดก่อนได้ไหมพี่ โยนหรือเกี่ยวคู่เนี่ย เดี๋ยว จิ๊กกี้ หายเปล่า ดีไง เดี๋ยวทิ้งกันแหละเกี่ยวคู่ไงเขาก็ยังคู่ก็ไม่ทันเนี่ยลูกกระโปรงไซส์หนึ่ง กับ เตรียมตัวกลับครับวันนี้ก็ ที่จริง ได้เวลากลับเข้าฝั่งนะครับ พวกผมต่อใจกันแล้ว ผลประกอบการ ไม่มาแล้วลงไปให้กูแต่ไม่มียาแล้วมันไม่เดินเรื่องให้แล้ว ไต่ไปนะครับ ไต่ไปเกาะสีชัง